ด่วนวันนี้ไทยเจอฝนถล่มหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้เสี่ยงฝนหนักถึงหนักมากขณะที่เหนือกลางตะวันออกและกรุงเทพยังต้องระวังฝนฟ้าคะนองลมแรงและน้ำท่วมฉับพลัน 14-18 พฤษภาคมนี้ฝนอาจหนักขึ้นอีกหลายพื้นที่เดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ครบทุกภาคค่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2569 นี่คือสรุปพยากรณ์อากาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมกับการวิเคราะห์แนวโน้มจากวินดี้และไทยเวซ่าค่ะภาพรวมวันนี้ประเทศไทยตอนบนยังมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่พร้อมลมกระโชกแรงและบางจุดมีฝนตกหนักส่วนภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยที่มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งเริ่มที่ภาคเหนือวันนี้ฝนประมาณ 60% ของพื้นที่จังหวัดที่ต้องระวังได้แก่เชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อากาศยังร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดแตะ 37 องศาภาคอีสานฝนประมาณ 30% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งจังหวัดที่มีโอกาสเจอฝนได้แก่เลยอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และอุบลราชธานีหลายพื้นที่ยังร้อนสูงสุดประมาณ 35-37 องศาภาคกลางฝนเพิ่มขึ้นประมาณ 60% ของพื้นที่ต้องระวังฝนหนักบางแห่งในกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมถึงพื้นที่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะภาคตะวันออกฝนประมาณ 60% เสี่ยงฝนหนักที่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรและบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเกิน 2 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังเป็นโซนที่ต้องเฝ้าระวังมากที่สุดฝนประมาณ 60% ของพื้นที่และมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลยังมีฝนต่อเนื่องประมาณ 60% ของพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเกิดฝนประมาณ 60% ต้องระวังฝนช่วงเย็นถึงค่ำและลมกระโชกแรงบางพื้นที่และที่สำคัญค่ะช่วงวันที่ 14-18 พฤษภาคมนี้หลายโมเดลอากาศเริ่มมองตรงกันว่าประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จากอิทธิพลมรสุมที่แรงขึ้นและหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลใครอยู่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าหรือเดินทางทางทะเลต้องติดตามอัปเดตสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่ออัปเดตสภาพอากาศล่าสุดทุกวันค่ะ